ครับโอเคโอเคอ่ะรอฟูลสกรีนก่อนนะเริ่มเลยนะโอเคครับครับ Too many of you guys are whining about your life, about your situation, about women, about ซึ่งเขาเนี่ยก็คือแบบผู้ชายหลายคนเนี่ยก็จะแบบ whining หรือเป็นคล้ายๆแบบบ่นหรือว่าแบบตัดพ้อกับชีวิตเรื่องเกี่ยวกับหลายๆอย่างนะเช่น situation หรือว่าแบบปัญหาชีวิตแล้วก็แบบเรื่องหลายๆอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ก็นับด้วยนะ money, about all these things. But ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องเงินนะ my biggest thing is that as a man, it's not the time to complain. It's ซึ่งเขาจริงๆแล้วนี่มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาของผู้ชายที่จะมา complaining หรือว่าแบบบ่นหรือว่าแบบเป็นการ complain หรือว่าแบบเป็นการแบบแสดงความไม่พอใจนะ never the time to whine. It is always the time to level up. ซึ่งนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่แบบ level up คือเป็นช่วงแบบต้องมีการพัฒนาตัวเองได้แล้วนะครับผ่านไอ้นี่นะครับ from the roommates and welcome to today's video. So guys, I need you to listen to something really quickly. I need you guys to write this down. แล้วเขาว่านี่ก็เป็นเหมือนแบบ tips หรือว่าแบบวิธีที่จะแบบให้แบบให้ฟังแบบรวดเร็วนะแล้วก็แบบจดจำหรือว่าเขียนไว้นะ I need you guys to screenshot this because I need this to be the mantra of every single man moving forward. ซึ่งเขาก็จะแคปเจอร์ตรงนี้ไว้นะว่าแบบเป็นสิ่งที่ควรทำนะก็คือเช่นอย่างประโยคอย่าง7 บรรทัดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป้าหมายของผู้ชายทุกคนก็คือการที่จะแบบ constantly improve หมายถึงการที่แบบพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับทั้งด้าน physically ก็คือด้านร่างกายก็คือเหมือนแบบต้องสุขภาพดีอะไรแบบนี้นะ emotionally หมายถึงว่าด้านอารมณ์ก็คืออารมณ์ดีก็คือไม่แปรปรวนนะ spiritually and financially ก็คือ spiritually หมายถึงว่า spirit หรือว่าเป็นแบบด้านจิตวิญญาณนะว่าแบบภายในแล้วก็ financially ก็คือด้านการเงินก็คือต้องพัฒนาอยู่4ด้านและทุกคนก็ควรอยู่ใน perpetual state ก็คือหมายถึงว่าแบบอยู่ในเขาเรียกอยู่ใน state หรือระยะที่มีการleveling up ก็คือการพัฒนาตัวเองจนกว่าจะหมดลมหายใจหรือว่า he take his last breath ก็คือจนกว่าจะหมดลมหายใจก็คือในคำว่า perpetual เนี่ยก็คือคำว่าตลอดไปหรือ forever ก็คืออยู่ในภาวะที่มีการแบบตลอดไปหรืออยู่เสมออยู่ถาวรจนกว่าจะแบบหมดลมหายใจไปหรือแปลง่ายคือทุกคนควรพัฒนาตัวเองจนกว่าจะตายนั่นเองนะ The goal of every man should be to every man should be in a perpetual state of leveling up until he takes his last breath. I'm gonna say that one more time. The goal of every man should be to constantly improve himself physically, emotionally, spiritually, and financially. Takes his last breath. So somebody on Patreon recently sent me a message. Shout out everybody who supports us on Patreon. He sent me a message and he said, Hafiz, I do not know ซึ่งก็มีคนส่งเมสเซจใน Patreon มาหาเขาด้วยนะ what my purpose is. I am lost and I am confused. Can you give me any guidance and any direction? ซึ่งคนที่ส่งเมสเซจมาเขาว่าเขา lost and confused หมายถึงแบบเขาแบบหลงทางนะเหมือนแบบหาหนทางไม่เจอที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ confused แล้วก็เริ่มงงกับตัวเองนะซึ่งก็เลยมาถามเขานะว่าเขาจะมีวิธี way direction หรือวิธีที่จะแบบแก้ปัญหานี้ยังไงนะ So obviously, finding out your specific purpose might take time, but every man does have a general purpose. ซึ่งเขาว่าจริงๆเนี่ยการหา purpose หรือว่าเขาเรียกว่าเหตุผลน่ะก็คือ purpose หรือว่า reason น่ะมันเป็นเรื่องที่แบบยากนะเพราะว่าทุกคนน่ะก็มี generally have a reason have a purpose ก็คือทุกคนก็จะมีเหตุผลของตัวเองอยู่แล้วนะครับ And the general purpose of every man should be to level up and become the best version of himself. ซึ่ง general purpose หรือว่าเหตุผลแบบทั่วๆไปเลยของผู้ชายทุกคนก็คือการที่จะ level up
ก็คือการที่จะพัฒนาตัวเองและเป็น better version of yourself หมายถึงว่าการเป็นตัวเองในแบบที่ดีกว่าในปัจจุบันนะ And that is something that we're constantly trying to tell you guys about and constantly trying to push you guys to with our ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เขาแบบรู้สึกว่าเขาต้องการผลักดันคือ push through ต้องการแบบผลักดันให้ผู้ชายเนี่ยแบบได้เป็นหรือว่าได้พัฒนาตัวเองแบบนี้ทุกคนนะเขาบอกอยากให้ทุกคนอยากทำcontent. So a lot of you guys watched Dragon Ball Z growing up, one of the greatest animes of all time. And one of my favorite parts about Dragon Ball Z ซึ่งอันนี้เขาจะเป็นพาร์ทที่อธิบายเกี่ยวกับ Dragon Ball ก็คือเป็นแอนิเมชันที่แบบเขาคิดว่าเป็นแอนิเมชันที่แบบในความเห็นส่วนตัวคือเป็นแอนิเมชันที่ดีที่สุดนะแล้วเขาก็ชอบอยู่ฉากหนึ่งเนี่ย was the hyperbolic time chamber. For those who do not know what the hyperbolic time chamber was, it was basically this place that was an alternate dimension, so to speak, where one day on Earth is 1 year in the hyperbolic time chamber. อันนี้เขาพูดถึงฉาก hyperbolic chamber หมายถึงว่าแบบเป็นสถานที่ที่แบบเวลาใน chamber เนี่ยหรือว่าในห้องเนี่ยหรือว่าในที่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเร็วกว่าก็คือเขาเปรียบเทียบว่า one day on the earth is 1 year in the chamber ก็คือหมายถึงว่าแบบเวลา1 วันบนโลกของความเป็นจริงเนี่ยถ้าเข้าอยู่ใน chamber น่ะจะเทียบได้กับว่าเวลาผ่านไปแล้ว1 ปีอะไรแบบนี้นะ So whenever the heroes wanted to train and get stronger to fight the next opponent, they would go inside the hyperbolic time chamber and they would go inside there to train. And ซึ่งเขาว่าฮีโร่ส่วนใหญ่นะครับก็จะแบบเข้าไปในแชมเบอร์เพื่อจะแบบฝึกความแข็งแกร่งของตัวเองนะครับเข้าไปแล้วก็แบบเพราะว่าเวลามันผ่านไปอย่างเงี้ย like I said, they'll go in there, come out a day later, but inside that place, a day on Earth is a year there. So they've really grown up. They really got. ซึ่งนี่ถึงเป็นเหตุผลที่ว่าที่เขาเข้าไปเนี่ยเพราะว่าเวลาในนั้นเนี่ยมันแบบคือแบบเขาเรียกว่าเวลาบนโลกเนี่ยผ่านไปนานแล้วแต่แบบข้างในเนี่ยมันเพิ่งแค่1 วันอะไรแบบนี้แล้วเขาก็แบบเข้ามาเนี่ยคือแบบ stronger แล้วแบบนี้นะGotten stronger, they've gotten faster, they've gotten better and better equipped to fight and defeat their opponent. ซึ่งเมื่อออกมาเนี่ยก็พร้อมที่จะ fight and defeating ก็คือพร้อมที่จะชนะ opponent หรือว่าคู่ต่อสู้หรือว่าศัตรูได้แล้ว You see, guys, every single man right now should be in that hyperbolic time chamber season, right? Which right now, your whole goal of you should be to level up. ซึ่งเขาว่าจริงๆแล้วก็คือแบบผู้ชายทุกคนควรจะอยู่ในสถานะแบบ time chamber แบบนั้นนะครับก็คือแบบแล้วก็เมื่ออยู่ใน time chamber นั้นก็ควรจะพัฒนาหรือว่า level up ตัวเองอยู่เสมอนะ You guys should not be wasting time chasing women. You should not be wasting your time going on lavish dates. All you เขาว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือการแบบไล่ตามผู้หญิงนะหรือว่าแบบการออกเดทแบบไปเรื่อยหรือว่าแบบไปทั่วนะ should be doing is investing in yourself, leveling up in all areas of your life. ซึ่งสิ่งที่ควรทำคือการ invest in yourself ก็คือการที่พัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะ in all areas of your life ก็คือในทุกๆด้านที่เราทำได้นะเช่นแบบสุขภาพหรือว่าอะไรพวกนี้ที่แบบเราทำได้ก็ทำ in every single area of your life because that is what the purpose of every single man is. เพราะว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็น goal หรือว่าเป็นเป้าหมายที่ผู้ชายทุกคนควรทำ I notice that too many of you guys are complacent. Too many of you guys are constantly reaching out to me about women, about dating, about ซึ่งก็จะมีผู้ชายหลายคนที่มาแบบ reaching out ก็คือเหมือนแบบมาพูดถึงหรือว่าบางทีก็บ่นมาเกี่ยวกับผู้หญิงหรือว่าเรื่องอื่นๆนะอยู่มาก I don't mind it, but what you realize is that if you simply leveled up, as Steph Cole said, shout out Young Sis. ซึ่งเขาว่าจริงๆเนี่ยมันไม่สำคัญเลยมันสำคัญอยู่ที่ว่าการ level up ต่างหากนะผู้ชายคนนี้จะบอกไว้ก่อนว่าเขาชื่อว่าเสื้อสีน้ำเงินเขาชื่อว่า Step Cole เขามี YouTube channel ก็เขียนบอกไว้ก่อนครับThe work. If you've been grinding, your issues will go away. But a lot of guys aren't putting in the work. ก็คือเขาถ้าเรา keep grinding ก็คือเหมือนแบบผ่านมันไปปัญหามันก็จะหมดไป issues will gone ก็คือมันก็จะหายไปนั่นเอง A lot of guys are not leveling up, and that is the problem. So right now, guys, every single man watching this video should realize that for the next at least
for the next year, ideally the next 5 years of your life, you should be bunkering down and realizing, yo, it's time for me to level up. ซึ่งเขาว่าเป้าหมายจริงๆของผู้ชายในอีก5 ปีข้างหน้าเนี่ยหมายถึงว่าแบบใน5 ปีเนี่ยก็คือต้องเป็นการบังเกอร์อัพก็คือเหมือนแบบตั้งตัวเองและเลเวลอัพตัวเองในทุกๆด้านอย่างที่บอกนะก็คือเป็นเป้าหมายในระยะ5 ปีเลยนะ And one of the things that we do on Patreon is provide you guys all the tools and resources to level up. I already gave you guys the 10 steps to healthy manhood course. แล้วก็อย่างที่เขาได้โฆษณาของเขาไปใน Patreon ก็คือการที่แบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีการพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ which is a staple of my foundation, where you can heal from past wounds, and the identity course, where you can figure out who you are as a 12-month fitness program to help you guys become the best version of yourself, a budgeting and an investment course on be better. Then we've also partnered with Skillshare, guys, which is an online learning advertisement ครับ community where you guys can learn โฆษณาตัวเองเนาะบอกว่า ครับก่อนนะหาก่อน giving you everything that you need to level up. There is no excuses anymore. Too many of you guys are complaining. เขาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามันแบบไม่มีประโยชน์แล้วที่จะแบบมา complaining อ่ะก็คือเป้าหมายของเราที่สำคัญคือการ level up ตัวเองนั่นเองเขาบอกว่าเขามีcourses ก็คือแปลว่าอะไรนะ courses ภาษาไทยส่วนใหญ่ทับศัพท์ว่า course หรือว่าเขาก็จะเรียกว่าคอร์สเรียนอะเหมือนแบบหลักสูตรเขาก็บอกว่าเขามีคอร์สเรียนให้ทุกอย่างแล้วจากการเงินอะไรใช่ไหมครับใช่ก็มันอันนี้เขาก็มีอะไรนะมีเปิดทางให้แล้วว่าให้ซ่อมแซมทางชีวิตคุณแล้วก็ไม่น่าจะบ่นแล้วอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้ใช่อะเป็นเหมือนแบบมันเขาไม่ควรมีข้ออ้างหรือว่า excuse ที่จะแบบไม่พัฒนาตัวเองอะไรแบบนั้นนะครับare whining about your life, about your situation, about women, about money, about all these things. But my biggest thing is that as a man, it's not the time to complain. It is never the time to whine. It is always the time to level up. I'm sick and tired of hearing about it. No more. เขาก็อย่างที่บอกว่าการที่ complaining เยอะๆเนี่ยเป็นอะไรที่เขาเบื่อมากแล้วก็แบบควรพอได้แล้วก็เป็น sick คือแบบนะคล้ายๆว่า nonsense นะครับก็คือแบบไม่มีประโยชน์นะ No more complaining. Take that same energy that you use to complaining, that you use to whining, that you use to tear other people down, that you use to speak negativity. เขาว่าให้เราใช้พลังงานเนี่ยที่เราแบบใช้พลังงานไปทางด้านลบก็คือใช้พลังงานที่ใช้ในการด่าพลังงานใช้ในการบ่นหรือว่าพลังงานที่พูดอะไรที่มันเนกาทีฟกับคนอื่นเนี่ยนะ about everybody else พลังงานที่ใช้ไปใช่พลังงานที่เราใช้ไปลบก็ใช้ไปบวกดีกว่าครับพัฒนาตัวเองใช้พลังงานนั้นไปพัฒนาตัวเองดีกว่าใช่ครับในความหมายนั้น Let's take that same energy and let's invest that into ourselves แล้วก็ให้เอาพลังงานมาเป็นแบบในเชิงบวกใน positive เพื่อเอามา invest in yourself ก็คือการที่พัฒนาตัวเองนะ improving ourselves and getting the life that we deserve ซึ่งเมื่อมีการพัฒนาตัวเองแล้วเราก็จะ life that we deserve ก็คือเป็นชีวิตที่เราควรจะได้รับนะก็คือเรา deserve นะ Going back to that Dragon Ball Z illustration, one of everyone's favorite villains is Cell, right? And then Cell has multiple forms, and his best form is called Perfect Cell. นี่เขามีการแบบเปรียบเทียบนะว่าแบบตัวละครหนึ่งเนี่ยมีหลายร่างแต่แบบเขาก็จะมีร่างหรือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดนะ Right? So you guys should be on this journey to become perfect, whatever your name is, right? That's where you should be. And like I said, ซึ่งเขาว่าทุกคนควรจะได้เป็นถึงจุดนั้นก็คือเหมือนแบบเป็นจุดที่ดีที่สุดไม่ว่าคุณจะชื่ออะไรก็ตามนะWe've given you all the tools on Patreon for free for everybody who signs up to become the best version of yourself. Nevertheless, guys, whether you sign up for Patreon or not and get all these additional bonuses, actually improve himself physically, emotionally, spiritually, and financially. Every man should be in อะไรนะแอร์เขาหน่อยก็อันนี้เขาพูดก็
เป็นประโยคเหมือนกับต้นคลิปนะก็คือเขาก็บอกว่าเป้าหมายของผู้ชายทุกคนก็คือการที่พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอทั้งด้านกายภาพด้านร่างกายด้านอารมณ์นะ emotionally spiritually ด้านจิตวิญญาณคือแบบจากภายในและ financially ก็คือด้านการเงินซึ่งผู้ชายทุกคนเนี่ยควรอยู่ใน perpetual state ก็คือเขาเรียกว่าสถานะที่คงอยู่ตลอดไปก็คือการพัฒนาตัวเองแบบสม่ำเสมอเรื่อยๆและเป็นไปอย่างนั้นจนกว่าจะหมดลมหายใจหรือว่าตายนั่นเองนะครับ state of leveling up until he takes his last breath. So guys, I'm so excited to see and hear all the stories a year from now about all the guys who decided to put in the work. I'm even more excited to hear all the stories 5 years from now from the ซึ่งเขาว่าเขาก็ได้แบบในระยะที่ผ่านมาเนี่ยแบบ5 years 5 ปีที่ผ่านเนี่ยเขาก็ได้แบบได้เห็นเรื่องราวอะไรแบบนี้มาก็เยอะเหมือนกันนะguys who decided to put in the work because I'm telling you guys the moment you put in the work the moment you begin to level up and ซึ่งเขา the moment you put the work ก็คือหมายถึงแบบในเวลาที่เราทำงานหรือแบบทำอะไรบางอย่างลงไปเนี่ยมันถือว่าเป็นการ level up ตัวเองไปแล้วในอีกแบบหนึ่งด้วยนะ constantly grow your life will never be the same and especially when it comes to women theและชีวิตเราเมื่อเราเลเวลอัพแล้วมันจะเปลี่ยนไปโดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงมันจะแบบเปลี่ยนไปมากเลย women that you desire will then begin to desire you they'll begin to respect you and you get the exact life that you wanted ซึ่งเมื่อเป็นเรื่องผู้หญิงเนี่ยก็จะแบบว่าเรื่องของ desire ก็คือหมายถึงว่าเรื่องของความต้องการของเรานะแล้วก็แบบความต้องการของเราก็จะแบบได้รับการตอบสนองนะผู้หญิงก็จะปฏิบัติต่อเราได้ดีมากขึ้นแล้วแบบเราก็จะได้ชีวิตในแบบที่เราต้องการก็คือเป็นแบบ successful แล้วนะ but you gotta put in the work so guys don't forget ก็นั่นแหละก็คือต้องทำงานนะก็คือต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะแบบได้ level up ตัวเองครับโอเคก็ครับรวบรวมเลยครับก็อธิบายทุกอย่างก็สรุปก็คือคลิปนี้ก็คือพูดเกี่ยวกับการ level up นะครับก็คือเขาเรื่องนี้จะไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องแบบผู้หญิงมากเท่าไหร่ครับแต่มันจะพูดถึงเรื่องของ level up ก็คือการที่เราต้องแบบรู้จักพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับโดยก็คือมีเมนไอเดียในที่หน้าจอก็คือ the goal of every man should be to constantly improve นะครับก็คือการที่เราพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอทั้ง4ด้านนะไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายด้านอารมณ์จิตใจหรือว่าเรื่องการเงินเนี่ยมันจะทำให้เราแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบได้ชีวิตที่ดีขึ้นในชีวิตที่เราต้องการนะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะและเมื่อเราพัฒนาไปเรื่อยๆจนเราตายก็จะแบบคุ้มค่าที่มีชีวิตอยู่นะพูดง่ายๆแล้วก็เรียกว่าเหมือนแบบเมื่อแบบพอเรามีอะไรแล้วเนี่ยมันทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นนะแล้วแบบเราก็จะไม่เสียพลังงานกับอะไรมากเช่นแบบอย่างที่เขาบอกว่าให้เราเอาพลังงานหรือว่า energy จากการที่เราแบบบ่นหรือด่าหรือ whining หรือว่าแบบอะไรพวกนี้แบบมาใช้ในเชิง positive หรือว่าเชิงบวกเพื่อที่จะแบบพัฒนาตัวเองเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับเพราะมันเสียเวลาที่จะบ่นอะไรทุกอย่างนะก็ซ่อมแซมเองซ่อมแซมนั่นดีกว่าแต่ว่าไปทำอะไรจากนั่นดีอะไรกว่าพอแล้วขอเสริมในร่างในกายหน่อยครับพัฒนาในการกายก็คือแบบผมคิดว่ากินอาหารให้ดีๆนอนให้พอใช่ที่เกี่ยวกับร่างกายออกกำลังกายแล้วก็กินอะไรอาหาร5 หมู่ใช่ไหมแบบผลไม้อะไรผลไม้กินอาหารผลไม้ดีกินอาหารอย่ากินแมคโดนัลด์อะไรนั่นเพราะว่ามันมีสารพิษอยู่ด้วยใช่ไหมมันไม่ดีแล้วก็มันทำให้อ้วนแล้วก็ทำให้แบบมันทำให้มีมะเร็งอะไรด้วยแบบมันไม่ใช่อาหารแท้แบบว่าครับมันเวลากินไปแล้วมันจะทำให้เราเหนื่อยเพราะว่ามันไม่ใช่อาหารแท้เพราะแล้วมันแปลงเป็นพลังงานไม่ได้มันครับเลยกินอาหารที่แบบที่มีคุณภาพดีกว่าแบบก็อย่างนั้นแหละแล้วก็ emotionally เอาอะไรนะครับก็คือด้านอารมณ์เหมือนแบบเราก็รู้จักว่าให้เราแบบมีอารมณ์ที่ดีอะไรแบบเนี้ยนะเหมือนแบบก็เดี๋ยวก็ขอคิดเห็นว่าไปอยู่กับคนที่แบบมีดูโลกที่แบบคิดดูโลกในมองโลกในแง่ดีอยู่กับคนในที่มองโลกในแง่ดีแล้วแฮปปี้อย่างเงี้ยแบบว่า
มีมีแบบคิดบวกอะไรเงี้ยเพราะว่า เราก็จะ มันก็ positive ไปด้วยมันจะทำให้เราแบบว่ารู้สึกดีขึ้นด้วยไม่ใช่แบบ เพราะว่าเราอยู่กับใครเราก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเราอยู่กับคนไม่แต่ว่าคนลบใช่ไหมเราก็จะเป็นลบไปด้วยมันแล้วถ้าเราอยู่กับคนบวกเราก็จะบวกไปด้วย แล้วก็ มันก็แฮปปี้ด้วยแบบว่าถ้าเราอยู่กับคนแบบชอบออกกำลังกายเราก็อยากจะออกกำลังกายด้วยเพราะว่าเราเป็นเราเป็นอะไรเป็นนะสัตว์สัง part คมอ่ะ part of ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นส่วนหนึ่งของเขาไปแล้วแบบนั้นมันก็ทำให้ emotionally แบบความรู้สึกมันดีขึ้นด้วยแบบรู้สึกดีเหมือนกันไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่ามันรู้สึกว่าโอเคสบายไม่แบบไม่รู้สึกหนักรู้สึกเบาอย่างเงี้ย ใช่ฮะ financially ภาษาแปลว่าอะไรครับ ภาษา financially แปลว่าที่แบบเกี่ยวกับการเงินด้านการเงินก็ก็ความคิดเห็นก็คือแบบไปอ่านหนังสือจากงานการเงินอย่างเงี้ยบอกว่าอ่านหนังสือแบบหนังสือเกี่ยวกับลงทุนหรือว่าหนังสือกับเงินบอกว่าเซฟตังค์ยังไงแปลว่าคำที่ผมได้ยินเยอะที่สุดก็คือแบบคนจนชอบเก็บตังค์แต่คนรวยชอบลงทุนเงินใช่ใช่ได้ยินแบบอย่างนั้นบอกว่าคนรวยชอบแบบชอบเพราะว่าเงินทุกปีเงินมันเฟ้อไงครับมันเงิน inflation ใช่ฮะเงินชอบเฟ้อไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะรวยไม่ได้มันเซฟตังค์มันรวยไม่ได้ใช่ฮะมันต้องแบบ เพราะว่า invest เออเลยมันต้องคนคนรวยมันเขาจะลงทุนมากกว่าเพราะว่าในทองตอนเนี้ยทองมันเงินมันอะไรนะนี่คุณค่ามันขึ้นไปเรื่อยๆตอนเนี้ยจากได้เห็นตั้งแต่2004มันขึ้นไป3 เท่าจากตั้งแต่2004เออ มันขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็อ่านหนังสือแบบเกี่ยวกับการเงินดีว่าจะได้ไม่มีปัญหาในการเงินในข้างหน้าหรือว่าในชีวิตใช่ฮะแล้วก็ก็อยู่กับคนดีๆอะไรเงี้ยคนที่ชอบพัฒนาตัวเองก็ดีนะก็นี่คือเอ่อเอ่อความคิดเห็นของผมแบบความจริงความของผมความรู้ของผมโอเคครับโอเคครับเสร็จเลยโอเค